เคยได้ยินไหมครับว่าการที่ผีเสื้อขยับปีกสามารถทำให้เกิดพายุได้นี่คือตัวอย่างของ chaos theory ในฟิสิกส์เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่ามันคืออะไรสำหรับคนทั่วไป chaos จะหมายถึงความวุ่นวายแต่ว่าในฟิสิกส์เรามีอีกความหมายหนึ่งสำหรับคำว่า chaos ถ้าผมมีระบบอะไรสักอย่างที่ถ้าผมเปลี่ยนสถานะตอนแรกนิดนึงแล้วมันเปลี่ยนผลลัพธ์ตอนจบเยอะมากๆจนที่ผมไม่สามารถพิจิตรมันได้ผมจะถือว่าระบบนั้นมัน chaotic การที่ผมไม่สามารถพิจิตรผลลัพธ์ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ผมไม่รู้ทฤษฎีหรือว่าทฤษฎีมันผิดมันเกี่ยวข้องกับการที่ถ้าผมวัดสถานะตอนแรกผิดแค่นิดเดียวผลลัพธ์ที่ได้ออกมามันจะไม่เหมือนกันเลยตัวอย่างที่เราน่าจะรู้จักกันก็คือระบบสุริยะของเราการที่ระบบสุริยะของเรา chaotic แปลว่าถ้าผมวัดตำแหน่งหรือความเร็วของดาวเคราะห์สักอันหนึ่งผิดแค่นิดเดียวถ้า